แบบนี้เยอะนะเต็มไปหมดแต่ว่าด้วยเวลาที่มันจำกัดเนี่ยเราก็เลยต้องเข้ามาตรงนี้เพื่อจะได้เห็นรวมผมว่าสิ่งเดียวที่คล้ายพิซซ่าคือความกลมของแผ่นผมว่ามันมีความเป็นกุ้งเนาะสวัสดีครับ สวัสดีครับผมบาสครับผมแทนครับและคุณกำลังชมรายการ Boy Diary ครับวันนี้แทนกับบาสก็ยังอยู่ที่ประเทศเวียดนามแล้วก็อยู่ที่เมืองดารัสนะครับใช่ครับเป็นเทปที่3ที่อยู่ที่ดารัสนะครับเทปแรกเราไปอยู่โฮจิมินห์ใช่เทป2เราอยู่ในตัวเมืองดารัสเทปนี้นะครับเราเนี่ยมีภารกิจที่เราอยากทำครับพอดีนะฮะเราได้ภารกิจที่ใครอยากทำผมอยากทำไม่เวลาเราไปเที่ยวอ่ะเรามาถ่ายรายการก็จริงนะเราก็ต้องไปในที่เราอยากไปด้วยคุณผู้ชมจะได้สนุกด้วยนะครับพอดีนะฮะเราทราบมาว่าที่ดารัสเนี่ยนะครับจะมีน้ำตกหนึ่งที่ไม่ใช่แค่ใหญ่ที่สุดในดารัสแต่ว่าเป็นน้ำตกที่ใหญ่ติดอันดับในเวียดนามเลยชื่อว่าพงโกฟอลก็เวลาจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดใครที่มาดารัสเนี่ยจะไม่ค่อยมีโอกาสได้ไปเพราะว่าระยะทางมันกินเวลาสมมติขี่รถไปเนี่ยมันจากตัวเมืองสักประมาณชั่วโมงไปกลับก็2 ชั่วโมงซึ่งเขาบอกว่า50 กิโลนะครับแต่ว่าไปกลับกัน100 กิโลไปกลับ100 กิโลจริงแต่ว่าตอนขาไปเราลงเขานะขากลับเราขึ้นเขาหนักเลยก็หนักเลยก็ไม่หรอกมันน่าไปแต่ว่าคนที่ไม่ค่อยได้ไปเพราะว่ามันกินเวลาเขาอาจจะมานี่แล้วรีบไปมุยเน่ต่ออะไรอย่างเงี้ยถูกต้องนะฮะที่สำคัญนะเวลาขับรถที่นี่เนี่ยก็ต้องระมัดระวังด้วยก็เดินเลยเขาอยู่เลนขวาเนาะใช่ไหมครับเราก็เช่ามอเตอร์ไซค์มานะฮะต้องชิดเลนขวาและคนที่นี่ส่วนใหญ่เวลาจะทำอะไรเนี่ยเขาต้องมีการให้นี่แหละแบบนี้ให้สัญญาณในการบีบแต่เนาะบีบแต่หนึ่งอีกอันหนึ่งสัญญาณหนึ่งก็คือโวกเวกโวยวายต้องเตือนกันก็เป็นวิธีเตือนของเขาก็อีกแบบหนึ่งฮะใช่ฮะถ้าตอนแรกมาก็อาจจะยังไม่เข้าใจว่าจะบีบอะไรนักหนาเพราะถ้าเกิดไปอยู่ที่ไทยมาบีบทีนึงก็เอาแล้วหาเรื่องเหรอแล้วแต่ที่นี่ก็ไม่ใช่ถือเป็นเรื่องปกติเพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกาเดี๋ยวเวลาเดี๋ยวเรามุ่งหน้าไปน้ำตกดีกว่าไม่รู้นะว่าระหว่างทางจะเจออะไรหรือเปล่าใช่นะฮะเดี๋ยวก็คงเก็บบรรยากาศของรถทริปในวันนี้แล้วกันที่เราขับรถกันยาวๆนะประมาณไปกับ100 กิโลเพื่อไปพองโกโฟลครับโอเคฮะขับรถกันมากี่ชั่วโมงนะฮะตอนนี้ก็ตีไปประมาณชั่วโมงหนึ่งครับนะครับแล้วเราก็มาอยู่ท่ามกลางสวนพฤกษชาติมันอยู่สวนนงนุชนะฮะจริงๆมันมีอย่างนี้อีกเยอะเลยนะอันนี้เป็นหย่อมมากเลยเป็นหย่อมแบบมั่วมากอ่ะคือโอเคเราเข้าใจนะว่าเขาอาจจะตั้งใจเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจเดี๋ยวเราจะให้แพนดูภาพโดยกว้างนะว่าทางนี้ก็มีเนินดินผ่านไปทางนู้นนี่คือแบบรกร้างมากข้างหลังของพวกเราเนี่ยนะครับมันเป็นเหมือนอ่างเก็บน้ำที่เอาไว้ปั่นไฟฟ้าครับไว้ผลิตไฟฟ้ากับเขื่อนนั่นเองนะฮะไปถามคนเวียดนามเขาบอกว่าชื่อว่าดัมเนนไปถามว่าอะไรถามว่าเนมเหมือนพูดเป็นนะพูดไม่เป็นเนมเขาก็โอเคเขาเช็คให้เขาบอกดัมเนนแล้วเขาเสิร์ชมาให้เขาบอกว่าไฮโดรอิเล็กทริกก็คือเหมือนกับผลิตไฟฟ้าด้วยพลังด้วยเขื่อนนะครับผลิตพลังงานไฟฟ้าด้วยเขื่อนอันนี้ก็เหมือนเป็นอ่างเก็บน้ำตอนแรกดูจากในแผนที่นึกว่ามันทะเลสาบเพราะว่าตอนแรกดูแผนที่มาแล้วว่าถ้าเกิดเจอตรงนี้ปั๊บเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องมีการเลี้ยวขวาเพื่อเป็นการไม่หลงเราก็เลยจอดลงมาดูซะหน่อยว่าใช่ครับอะไรวะแปลกดีเนาะก็ดีมันแปลกที่อะไรมันแปลกที่มีความแรนดอมที่มันมีแบบว่าดงดอกไม้ที่มีหญ้าขึ้นแซมเยอะๆอยู่ด้วยเนี่ยแหละนะฮะที่สำคัญนะตอนนี้เนี่ยอย่าลืมเตือนด้วยนะว่าเราเสร็จแล้วไปซื้อน้ำยาล้างตาหน่อยฝุ่นเข้าตาเต็มไปหมดแล้วบอกแล้วขี่มอเตอร์ไซค์ไกลขนาดนี้ไม่มีแว่นได้ไงมีแมลงแบบตัวเท่านิ้วโป้งบินเข้าชนเบ้าตาโอ้โหน้ำตาไหลเลย
วันนี้นะครับเราก็ตั้งใจอย่างที่บอกแหละว่าเราอยากจะไปตัวน้ำตกกันนะฮะแต่จริงๆแล้วระหว่างทางเราก็มีชิลๆไปตามทริปของเรานะครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาก็มีพวกร้านกาแฟวิวสวยๆแบบที่นี่นะฮะอย่างนี้ร้านเนี่ยชื่อยากๆหน่อยนะฮะครับบุยแวงโก้คอฟฟี่ใช่เหรอใช่เขาร้านนี้เขาบอกว่ามีตั้งแต่ปี 2013 ก็เปิดมา5 ปีแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นร้านที่วิวสวยครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราเริ่มขึ้นมาบนภูเขานะครับแล้วก็ตัวถนนเนี่ยมันเป็นเหมือนกับถนนเป็นต้นสนเยอะๆแล้วข้างหลังเราเนี่ยเป็นแบบว่าเป็นภูเขาเลยใช่ที่นี่นะฮะก็มีพวกของหวานมาเสิร์ฟแล้วก็มีพวกแซนด์วิชถ้าคุณอยากกินพวกแซนด์วิชสั่งพวกแบบว่าอะไรแบบเป็นแบบแซนด์วิชสไตล์เขาแต่ว่าก็สั่งได้เหมือนกันนะฮะใครอยากได้แอลกอฮอล์ที่นี่ไม่มีนะที่นี่ไม่เจอแอลกอฮอล์ใช่เขาคงเป็นเพราะว่าคนต้องขับรถเยอะมั้งเขาคงแบบไม่อยากให้มันมีแอลกอฮอล์อะไรอย่างนี้ครับผมนะครับก็เนี่ยแหละครับก็อย่าเอาบรรยากาศนะฮะใครที่มาเนี่ยก็สามารถมาชิลๆจะขับรถมาก็ได้แต่ต้องระมัดระวังนิดนึงแหละเนาะถ้าใครอยากขี่มอเตอร์ไซค์นะครับแล้วเดี๋ยวข้างหน้านะฮะจะมีอะไรรออยู่บ้างเดี๋ยวตามชมแล้วกันเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอาหารอะไรกินโดนฟ้าเอาตะหลิวตบแน่นอนข้างหลังของพวกเราเนี่ยนะครับมันเป็นเหมือนอ่างเก็บน้ำที่เอาไว้ปั่นไฟฟ้าครับไว้ผลิตไฟฟ้ากับเขื่อนนั่นเองนะฮะบุยแวงโก้คอฟฟี่บอยดารัสโรดทริปในวันนี้นะฮะต้องบอกเลยว่าไม่ง่ายเลยครับแต่ก็อย่างที่รู้กันครับสไตล์บอยง่ายๆจะไปทำไมจริงไหมฮะเส้นทางที่เราจะไปนะครับก็ต้องขี่มอเตอร์ไซค์กันไปกลับเนี่ยประมาณ100 กิโลเมตรครับซึ่งการเช่ามอเตอร์ไซค์ของที่นี่เนี่ยก็จะมีราคาอยู่ที่ประมาณ 100,000 ดองหรือราวๆ150 บาทต่อวันครับแน่นอนนะฮะว่าก็เป็นธรรมเนียมของการเช่ารถนะฮะก่อนคืนก็ต้องเติมน้ำมันให้เขาให้เรียบร้อยด้วยครับส่วนพวกเรานะครับก็เช่ามอเตอร์ไซค์จากโฮสเทลของพวกเรานี่แหละครับให้เขาจัดหามาให้นะฮะสะดวกดีแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเรื่อยๆครับแต่ต้องบอกนะครับว่าที่ดาลัสเนี่ยอากาศเย็นสบายนะฮะเพราะว่าเป็นหุบเขาแต่พอขี่ออกมานอกเมืองมาไกลแบบนี้บอกเลยครับว่าร้อนครับร้อนมากแดดฝุ่นแมลงอันตรายมาครบอีกต่างหากนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องทำด้วยความระมัดระวังนะครับส่วนน้ำตกปองกูนะฮะที่เราจะไปกันเนี่ยนะครับก็ยังคงอยู่ในจังหวัดเริ่มดงนั่นเองนะครับแต่ก็ต้องผ่านเมืองหลายเมืองเลยแล้วก็จะได้ผ่านเส้นทางชนบทอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นนี้ด้วยก็ถือว่าเป็นการเปิดหูเปิดตาแล้วก็จะได้เห็นอะไรใหม่ๆจากการเดินทางด้วยครับถึงสักทีนะฮะครับผมก็เราต้องซื้อตั๋วก่อนหรือจอดก่อนซื้อตั๋วเลยก็ได้ครับซื้อตั๋วเลยเนาะครับไม่ถามตากล้องมาถึงก่อนเราอีกก็มาถึงก่อนนะครับ 3 person 40,000โอเค40,000 3 คน 40,000คนละเท่าไหร่วะคนละ150คนละ150 150 3 คนก็450ดิไม่รู้งง3 คนมัน4010,000ละ150โกสาธุเหมือนพระเจอไม่ใช่พระพุงกู straight คนละ3,000 straight พุงกู model thank you straight motorbike here walk 500 meter food come inside okay thank you กำเมินโอเคไปฮะ come for tea okay thank you เป็นไงครับฮะปกติขี่มอเตอร์ไซค์ไกลขนาดนี้ไหมครับโอ้นี่นิดเดียวเองนิดเดียวใช่ไหมปกติทำรายการจักรยานนี่ต้องขนาดนี้ไหมฮะทั้งวันใช่ไหมก็เดี๋ยวรู้อยู่แล้วแหละครับว่าพอมาถึงปั๊บนี่มันต้องใช้เวลาในการเข้าไปแล้วส่วนใหญ่น้ำตกมันก็ต้องมีหลายชั้นมีทางเข้าไปก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันเพราะว่าอันนี้เราก็ไม่รู้เลยว่าข้างในเป็นยังไงบ้างใช่เห็นก็บอกข้างในก็มีข้าวกินด้วยก็เดี๋ยวลองดูกินง่ายๆนะฮะจะมีผู้หญิงเล่นน้ำไหมนี่อาจจะมีพวกรถ2 แถวที่มาแบบนี่ที่ผ่านมาแล้วก็มีหลายตื้ดเหลือเกินไม่อันนั้นเพลงเขาเปิดตามร้านอยู่แล้วเหรออันนี้เป็นเพลงปกติอะบอสซ่าไม่เปิดนะ
เปิด เป็นยกล้อนะ เขาไม่จำเป็นต้องพยายามทำอะไรในสิ่งที่เขาไม่ชอบเขาเท่ในแบบของเขาก็ชอบแบบนี้ใช่ไหมฮะครับเดี๋ยวกินข้าวกันก่อนดีกว่าฮะอย่างที่ตอนแรกอ่ะช่วงออกจากเมืองอ่ะมันก็มีร้านกาแฟเก๋ๆเยอะอ่ะแต่เราคิดว่าเอ้ยไปสักนิดนึงกันแล้วค่อยมาแบบนั่งกินปรากฏว่าไม่มีแล้วมีแต่ปั๊มน้ำมันเหมือนปั๊มต่างจังหวัดเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอาหารอะไรกินก็เดี๋ยวก็กินแถวๆนี้แหละฮัลโหลเมนูอยู่บนโต๊ะเมนูมาดูเมนูกันก่อนนะฮะเนี่ยอาหารก็ 35,000 ดองกัมส่วนไลซ์วิดบีบีคิวพอกท็อปดูดูcái này hả nâu chỉ nàyป้าโดนป้าเอาตะหลิวตบแน่นอนนายquán nàyนายแปลว่าไม่กินอะไรเราเอานี้กัมส่วนเอาบาร์บีคิวพอกใช่ป่ะเอาข้าวหมูถูกกัมส่วนถูกที่กัมส่วนที่ไฟเราคาดว่าเราน่าจะสื่อสารได้ดีพอสมควรเลยวันมอวันเตรียมผิดไปก็นี่ฮะที่สั่งก็เป็น ข้าวคอหมูย่างกันแหละคอหมูทอดนะครับผมสั่งเป็นข้าวคอหมูทอดไข่ดาวมาพร้อมซาวคราวนะฮะหรือว่ากะหล่ำช่วยสนใจคำว่าข้าวคอหมูทอดไข่ดาวก่อนข้าวคอหมูทอดไข่ดาวสิ่งที่ได้คือข้าวไข่เจียวตอนแรกเห็นเหมือนพูดว่าอะไรนะมีไข่ใช่ไหมพูดไปปะพูดว่าอะไรนะไม่ก็เขาชี้ว่ามีอันนี้โอเคได้แล้วเร็วมาก thank you งั้นไม่มีปัญหาละได้เร็วมากพอดีอันเนี้ยเขาทำตกเขาก็เลยมาให้เราเล่นไว้ยังไงได้หมูทอดแล้วนะฮะก็เป็นเหมือนกับคอหมูย่างนี่แหละแล้วก็กินกันก่อนที่จะเดินไปคือจริงๆก็ชิวๆแล้วก็มีเขาเรียกน้ำซุปผักชีนะฮะโอเคครับเนาะกินกันเลยแล้วก็เดี๋ยวก็ไปดูน้ำตกกันนะฮะและแล้วนะครับเราก็มาถึงสักทีครับน้ำตกปูกูนะฮะน้ำตกปูกูนั่นเองสั่งเป็นข้าวคอหมูทอดไข่ดาวสิ่งที่ได้คือข้าวไข่เจียวกินข้าวเรียบร้อยนะครับเหมือนแม่ทำกับข้าวให้กินที่บ้านเลยหมูทอดกับไข่เจียวเหมือนขอให้แม่ทำกับข้าวให้กินแม่ทำข้าวให้กินหน่อยแม่ก็ทำหมูทอดกับไข่เจียวให้นะครับแม่ไม่ค่อยได้เสด็จน้ำมันด้วยมันเบี้ยวเลยมันย่องนะฮะโอเคไปไหนๆก็มาแล้วครับเดี๋ยวเราจะได้ไปดูน้ำตกของเราน้ำตกปองกูครับคล้ายๆปองกูสืบซึ้งนะฮะครับปองกูลเหรอปองกูลใช่ครับนี่นะฮะเห็นน้ำตกแต่ไกลแล้วนะครับเขาบอกน้ำตกเนี้ยกว้าง100 เมตรแล้วก็แบบสูง40 เมตรเลยเขานี่ใคร Google ใช่โอเคจะได้ฟังว่าเชื่อถือได้จริงหรือเปล่าไม่เคยมีแฟนเป็นคนเวียดนามเนาะจะมารู้อะไรแถวนี้เขาบอกว่าแถวนี้นะครับเขาคือน้ำตกอันเนี้ยปองกูเนี่ยนะครับโอ้โหเมื่อกี้มีแอลเลยปองกูก็คือถ้าแบบปองกอมันไม่ใช่ใช่ไหมเขาเหมือนกับกดเสียงลงปองกูเนี่ยเขาก็เป็นน้ำตกที่ได้รับความนิยมของคนเวียดนามครับที่คนมาที่นี่ก็ทุกเพศทุกวัยมาเที่ยวได้เขาก็เลยพัฒนาให้มันสามารถเดินทางสะดวกแล้วก็สามารถเข้าถึงน้ำตกได้ง่าย
นะครับเดี๋ยวไปดูใกล้ๆฮะแล้วเดี๋ยวเรามีคำอธิบายเกี่ยวกับน้ำตกเพิ่มให้ฟังครับยังไงก็เกินบ่ายสาม ได้ทุกอันคือการเดินกลับแบบเดินขึ้นไอ้ทุกอันตอนนี้คือเราลงน้ำตกพองกูวอเตอร์ฟอลแห่งนี้นะครับก็อยู่ห่างจากเมืองดาลัสประมาณ50กิโลเมตรครับทำให้กว่าพวกเราเนี่ยจะมาถึงที่นี่ได้เนี่ยก็ต้องขี่มอเตอร์ไซค์กันนานน่าดูเลยครับที่สำคัญนะฮะการจราจรที่นี่เนี่ยค่อนข้างอันตรายครับใครจะมาขี่มอเตอร์ไซค์ที่นี่นะฮะก็ต้องขี่เก่งนิดนึงแล้วก็ต้องระมัดระวังเป็นอย่างสูงอีกด้วยซึ่งการมาที่นี่นะครับก็มาด้วยทางหลวงหมายเลข20ครับผ่านเมืองเหลียนเหงี่ยนะครับจนมาเห็นป้ายบอกทางให้มาน้ำตกก็เลี้ยวเข้ามาเลยครับแต่ว่าก็ต้องลัดเลาะเข้ามาอีกลึกเหมือนกันกว่าจะมาถึงที่นี่ได้ต่อด้วยการเดินเข้ามาอีก10กว่านาทีนะครับก็จะมาถึงน้ำตกแล้วครับส่วนการเข้ามาชมที่นี่นะฮะก็จะมีค่าเข้าประมาณ 10,000 ดองหรือว่าคิดเป็นเงินไทยประมาณ15 บาทครับก็สามารถเล่นน้ำได้นะฮะแล้วก็จริงๆแล้วก็ปีนได้ครับมีนักท่องเที่ยวเนี่ยที่ปีนป่ายน้ำตกแต่ว่าทางที่ดีอย่าปีนดีกว่าครับเพราะว่าอาจเกิดอันตรายได้ดังนั้นนะฮะแนะนำครับว่ามาที่นี่มาชมความงามมาถ่ายรูปได้เก็บความประทับใจกลับไปฮะแล้วนะครับเราก็มาถึงสักทีครับน้ำตกปูกูนะฮะน้ำตกปงกูนั่นเองครับเป็นไงครับคุ้มค่าไหมครับ สวยนะสวยมันจะเป็นน้ำตกที่หน้ากว้างมากนะครับแต่ว่าไม่ได้เป็นน้ำตกที่แรงหรือว่ามันอาจจะเคยแรงมาก่อนใช่ป่ะเขาบอกว่ามันเคยแรงมาก่อนนะฮะอดีตเคยแรงใช่มีปัญหากับจิโก้แถวปากซอยเยอะบ้าครับแก้ชงครับแก้ชงนะฮะคือเขาบอกว่าอันนี้น้ำตกจริงๆแล้วแต่ก่อนนะครับมันมาด้วยกระแสน้ำของแม่น้ำดานิมนะครับแม่น้ำดานิมเนี่ยต่อมาครับถูกสร้างเขื่อนที่เราไปหยุดดูมาจำได้ไหมที่มีแปลงดอกไม้เขื่อนเมื่อกี้เขื่อนชื่ออะไรลืมแล้วลงตีหน้าเกินนะฮะก็คือแม่น้ำนั่นก็คือเขื่อนดานิมนี่แหละที่เอามาผลิตกระแสไฟฟ้านะครับมันเลยทำให้กระแสน้ำเนี่ยมันอ่อนลงพอมันอ่อนลงเนี่ยนะครับมันก็เลยทำให้น้ำของตัวน้ำตกเนี่ยนะครับน้อยลงไปด้วยแต่มันก็ยังสวยอยู่นะเขาบอกเนี่ยน้ำตกเนี่ยสูง40เมตรแล้วก็กว้าง100เมตรเลยนะจริงๆน้ำตกในอาเซียนเนี่ยผมว่าสวยมากไม่แพ้ลาวก็มีคอนพระเพลงอะไรอย่างเงี้ยเนาะลาวก็มีเยอะอย่างปักเซก็มีอย่างอะไรก็มีสวยๆผมไปเห็นมาเยอะนะอันนี้ถ้าเกิดไปเทียบกับที่เพิ่งผ่านไปเจอที่ปักเซหลายอันเนี่ยเพราะว่าที่สู้ได้บรรยากาศรวมๆมันสู้ได้เพราะว่าจริงๆแล้วมาดูน้ำตกเนี่ยบางทีตัวน้ำตกสวยนะแต่เราเข้าไปไม่ถึงหรือว่ามันไม่มีอะไรอำนวยความสะดวกให้เราเข้ามาได้แต่ตรงนี้คนสามารถเข้ามาอยู่เข้ามาชมได้จริงครับจริงนะฮะแล้วผมว่ามันมีความเป็นเหมือนพวกแบบเขาเรียกอะไรอเมริกาใต้นะเหมือนพวกแบบน้ำตกหน้าผาอะไรอย่างเงี้ยนะมันจะแบบมันดูมีความแบบว่าเป็นหน้าผาหินอะไรอย่างงี้สวยดีฮะงั้นเดี๋ยวตอนนี้เราให้พี่บาสเปลี่ยนชุดเล่นน้ำตกเดี๋ยวเรามาชุดเดียวเราไม่มีนี่จะมีต่างชาติมาเยอะมากเลยคือเขาก็เหมารถกันมาครับพวกเราอ่ะบ้าพลังเองนะขี่มอเตอร์ไซค์มานะครับขอบคุณด้วยนะฮะนี่คือคนที่คัดค้านการขี่มอเตอร์ไซค์100 กิโลนะเขาขี่ได้ถ้าเกิดอยากทดลองนะครับนี่แหละครับก็จะมีต่างชาติฮะเยอะแยะมากมายเลยเสื้อหลุดหรือเปล่าครับนะเขาตั้งใจเราจะไปช่วยเขาดึงขึ้นโดนตบไม่ชินตาไงเขาเนี่ยต่างชาติเยอะแต่คนท้องถิ่นไม่ค่อยเห็นเลยไม่ค่อยเห็นก็มีครับแต่จริงๆเขาบอกว่าที่นี่ก็เป็นที่นิยมอาจจะวันหยุดอาจจะต้องวันหยุดไงวันนี้วันหยุดวันนี้วันหยุดเหรอวันนี้วันเสาร์ปะโถวันเสาร์อะไรเราออนแอร์วันอาทิตย์ออนแอร์วันอาทิตย์นะครับวันนี้วันอาทิตย์ก็ได้ครับโอ้ก็ชมความงามของน้ำตกกันก่อนดีกว่าครับนี่มาถึงแล้วใช่ฮะคุ้มมากคุ้มค่ามากๆถูกต้องครับผมนะฮะมาเดี๋ยวเราให้ดูนะฮะบรรยากาศรอบๆนักท่องเที่ยวนะฮะรวมไปถึงบรรยากาศแบบเบิร์ดไอวิวด้วยครับครับบางทีนะฮะการที่เราจะมาดูความอลังการของธรรมชาติเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาในการเดินทางนิดนึงเนาะครับผมนะฮะนี่ก็ถือว่าเราขับรถนานฮะ2 ชั่วโมงกว่าได้นะกว่าจะมาถึงที่นี่นะครับแต่ว่า
พอได้เห็นแล้วมันก็รู้สึกสบายใจแหละเพราะว่าบางทีเนี่ยความสวยงามอ่ะมันก็ต้องมีการทุ่มเทในการเดินทางนิดนึงจะให้มันอยู่ใจกลางเมืองคงเป็นไปไม่ได้ฮะครับผม ครับผม ส่วนครั้งนี้เนี่ยเราก็น่าจะได้ซึมซับบรรยากาศดัลลัสทั้งในเมืองแล้วก็นอกเมืองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใช่ฮะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเทปหน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปที่มุยเน่ซึ่งเป็นเมืองที่เป็นรูทนี่แหละที่3เมืองที่เขาเที่ยวกันโฮจิมินห์ดัลลัสแล้วก็มุยเน่ก่อนที่จะมุ่งหน้ากลับโฮจิมินห์อีกครั้งนะครับมุยเน่นี่ก็จะแตกต่างจากดัลลัสแบบเห็นได้ชัดเจนเลยแต่ว่าที่จะเห็นคล้ายๆกันก็คือฝรั่งเยอะเพราะว่ามันมีทะเลแล้วก็จะมีกิจกรรมทางทะเลนะครับให้ได้เล่นกันตรงนั้นแต่ว่าของเราก็น่าจะได้ไปเห็นทะเลทรายใช่ไหมฮะแล้วก็อะไรต่างๆมากมายเอาจริงๆนะที่ผมอยากมาทริปนี้ผมอยากเห็นทะเลทรายด้วยผมเคยเห็นคุณถ่ายรูปแล้วผมอยากมาคุณถามผมไหมผมอยากเห็นทะเลทรายเป็นครั้งที่3ไหมพามาหน่อยเหมือนพาเด็กมาเที่ยวแต่ว่าตรงนั้นก็สวยครับใครที่ชอบถ่ายรูปไปก็น่าจะแฮปปี้ใช่ครับน่าจะได้นั่งอันนี้เล่นด้วยนะในทีวีเดี๋ยวจะมีภาพบรรยากาศขึ้นเลยนะว่าเป็นยังไงนั่งสไลด์ลงมาแล้วก็เป็นโดรนซูมออกกระชากปรากฏว่าตัดไปที่โดรนชนหน้านะครับติดตามได้นะครับสัปดาห์หน้ากับรายการ A-Boy Diary ครับวันนี้ขอขอบคุณมากๆครับเจอกันใหม่นะฮะวันอาทิตย์หน้านะครับเวลา 19:15 แบบนี้วันนี้เราไปแล้วครับสวัสดีครับ